ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณจะประทับใจในการทำความดีกับ BT50 ผู้มีหัวใจนักเดินทางกับทริปนี้ที่มีชื่อว่าร่วมทำความดีเพื่อพ่อขอแบ่งปันน้ำใจให้น้องกลับขนองท่องจังหวัดตาก 5-7 ธันวาคมนี้ร่วมบริจาคสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านทุ่งถ้ำอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพร้อมร่วมเดินทางไปกับกลับขนองท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยตลาดริมเมยอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชสนใจร่วมเดินทางสร้างความดีกับเราสอบถามโทร 086-889-8142 และ 087-788-6590 หรือคลิกที่ www.bt-50.com